สวัสดีครับสำหรับในวันนี้ผมจะมาพูดคุยกันถึง Add-on Decal Machine ซึ่งจะเป็นการใช้งานเพิ่มเติมจากวิดีโอตัวที่แล้วนะครับโดยจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการแก้ไขหรือว่าคำสั่งเพิ่มเติมที่สามารถเอาไปใช้กับงานไซไฟหรืองานอื่นๆที่ต้องการใช้ Decal เป็นหลักได้นะครับเหมือนงานตัวนี้ที่ผมตกแต่งรายละเอียดปลีกย่อยด้วย Decal ซึ่งถ้าเราจะโมเดลขึ้นมาเองเนี่ยจะกินเวลามากนะครับถึงแม้ว่างานตัวนี้จะเป็นงานประเภท Ngon Workflow แต่ถ้าเรามานั่งโมเดลรายละเอียดเล็กๆพวกนี้ก็จะไม่ค่อยคุ้มกับเวลาและแรงที่เสียไปนะครับ อันดับแรกที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือการใช้ Miller กับ Decal นะครับซึ่งในวิดีโอตัวที่แล้วผมมีบอกว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้างนะครับเวลาเราใส่ Decal ลงไปนะครับอย่างเช่นผมใส่ Decal เป็นตัวนี้นะครับเป็นน็อตนี้แล้วผมก็ทำการโปรเจกต์ลงไปนะครับแล้วก็ adjust สักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นผมใส่ Miller Modifier ลงไปอาจจะเห็นได้ว่ามันแสดงผลไม่ถูกต้องนะครับวิธีการแก้ไขนะครับเวลาเราจะ Miller เรามาที่ Miller Modifier นะครับมาที่ Data นะครับแล้วก็ Miller U ตัวนี้กดติ๊กนะครับแค่นี้ครับง่ายๆ Decal ก็จะแสดงผลทั้ง2ฝั่งได้ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถ Mirror ทั้ง4ฝั่งได้นะครับถ้ามันมีปัญหาอีกแล้วก็กดตัว Mirror U ตัวนี้นะครับอันนี้เป็นเทคนิคสำหรับคนที่ใช้ Add-on Decal Machine นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของ Match Material นะครับผมได้บอกไปเมื่อคลิปวิดีโออันที่แล้วว่าเวลาเรา Match Material ที่มีพวกพื้นผิวนะครับผมยกตัวอย่างผมเอา Material ของ Add-on Material Works นะครับแล้วผมก็ใส่ลงไปเป็นอลูมิเนียมจะเห็นได้ว่ามันจะมีเป็นลายนะครับเป็นลายแมชชีนอย่างเงี้ยแล้วเวลาเราจะ Match นะครับมันจะไม่เอาลายมาด้วยวิธีการแก้ไขผมบอกไปรอบที่แล้วว่าต้องก๊อปตัว normal ของตัวนี้นะครับถ้าอย่างนี้จะง่ายเพราะว่าเขาจัดเรียงโหนดมาไว้อย่างดีแล้วเขาอธิบายว่าโหนดตัวไหนเนี่ยต้องต่อตัวไหนนะครับแล้วผมก็ลากมาตรงนี้นะครับเราก็ดูว่าตัวนี้ต่อกับ Base Color ตัวนี้ต่อกับ Metallic เราก็ต่อไปนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีลายขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ต่อกับค่า Loudness นะครับเราก็ต่อเข้าไปนอกเหนือจากนั้นก็ยังจะมีตัว normal นะครับเป็นบัมตัวนี้แล้วก็ต่อเข้าไปเลยเห็นไหมครับอันเนี้ยคือวิธีการนำพวก texture ที่มันมีเป็นพวกลายเอามาใช้กับ decal ที่เราใส่ลงไปคือเราต้องมานั่งต่อเองอย่างนี้นะครับแต่ว่า add-on ของ Material Works เนี่ยเขามีการท
เป็นออโต้กับ decal ที่เขาทำขึ้นมาด้วยซึ่งอันนั้นมันก็จะง่ายนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ decal ของเขาเนี่ยเราต้องมานั่งทำแบบนี้เองนะครับเราก็ต้องมาดูว่า material ตัวไหนเนี่ยตัวโหนดแต่ละตัวต้องต่อเข้ายังไงแต่ว่าเบสิกเนี่ยมันก็จะมีต่อเข้าแค่นี้นะครับหลักๆมันก็มี color metallic roughness normal ประมาณนี้นะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดูสวยงามขึ้นแล้วก็ดูเนียนขึ้นนะครับผมทำอีกอันหนึ่งให้ดูก็ได้ผมเอาเป็นแบบนี้เมื่อโปรเจกต์ลงไปนะครับเราก็ต่อนี่นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะต่อเข้ากับตัวขอบนะครับในส่วนตัวข้างในเนี่ยจะเป็น subset นะครับตัว subset เราจะต่อหรือไม่ต่อก็ได้นะครับถ้าเราต่อมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีเป็นลายขึ้นมาเราก็แค่ต่อให้เหมือนกับด้านบนเท่านั้นแต่ถ้าเราไม่ต่อก็ทำเป็นสีเป็นเงาอย่างเงี้ยมันก็จะดูแตกต่างนะครับนอกเหนือการใช้ decal หรือว่า trim sheet นะครับสำหรับแปะลงบนงานเนี่ยมันจะมีคำสั่งหนึ่งคือ e panel นะครับ e panel ให้เรามาเลือก edge นะครับที่ต้องการผมทดลองเลือกแบบนี้นะครับแล้วก็กด D นะครับ e panel มันก็จะสร้างเป็น panel cut นะครับขึ้นมาไอตัวเนี้ยมันก็จะแนบชิดกับพื้นผิวได้ดีนะครับแต่ถ้าไม่ดียังไงเราสามารถ adjust ได้เราสามารถนอกเหนือจากเรา adjust ความสูงนะครับเราสามารถ adjust ขนาดได้นะครับเราดูที่เมนูย่อยนะครับมันจะมีบอกว่ากดเข้าตัวไหนจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เหมือนกับการที่เราตัดแบบหลอกๆนะครับเราจะตัดยังไงก็ได้เพียงแค่ว่าเราก็แค่เลือก Edge ที่ต้องการแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกมันต้องให้ได้ลูปนะครับถ้าเลือกอย่างเงี้ยผมลองแล้วไม่ได้แต่ถ้าเราเลือกแบบนี้อันนี้ได้นะครับตัว e panel ที่เราตัดออกมาเนี่ยเราสามารถใส่ซับดีลงไปได้นะครับเพื่อให้มันสมูทขึ้นสำหรับ e panel ที่เราทำขึ้นมาแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนลวดลายมันได้นะครับก็แค่มาที่ adjust นะครับแล้วก็ตัวหัวข้อ panel นะครับกด Ctrl ค้างแล้วก็เลื่อนลูกเมาส์เลือก looking mouse นะครับมันก็จะไล่ panel ที่เรามีนะครับที่เป็นอยู่ใน trim sheet นะครับขึ้นมาทีละอันนะครับก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากคำสั่ง e panel นะครับเราก็ยังมีคำสั่ง slide เพื่อทำการตัดแบบ
panel ได้นะครับโดยคอนเซปต์ของมันคือการใช้2 Object เป็นจุดตัดนะครับณจุดตัดแล้วก็ใช้สไลด์อย่างนี้นะครับมันก็จะได้เป็น panel ขึ้นมานะครับในการตัดเนี่ยเราอาจจะต้องดูสักนิดหนึ่งนะครับบางทีมันมีปัญหาในบางครั้งเนี่ยมันอาจจะตัดไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะครับอย่างนี้นะครับอาจจะมีปัญหาตรงขอบมุมนะครับตัว panel ให้เราดูว่าอันไหนมันแก้ได้ถ้าอันไหนแก้ไม่ได้ให้เราทำใหม่นะครับอย่างนี้อย่างนี้ geometry มันมีปัญหานะครับเราถ้าอยากจะแก้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็แค่ต้องจัดเรียงมันใหม่นะครับอย่างนี้ประมาณนี้เพราะว่า panel เนี่ยมันก็คือเหมือน decal เลยเขาจะตัดขึ้นมาเป็นแผ่นนะครับแล้วก็เพิ่ม geometry เข้าไปให้สัมพันธ์อันนี้นะเห็นไหมครับมันจะดูสัมพันธ์กับตัว wireframe ที่อยู่ด้านหลังนะครับตัว decal ก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อให้มันสามารถแนบไปกับพื้นผิวได้ดีที่สุดนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเราก็แค่ต้องมานั่งปรับเฉยๆนะครับพอปรับแล้วก็ใช้ได้แล้วทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นทิปหรือว่าคำสั่งเพิ่มเติมอื่นๆสำหรับการใช้งาน Decal Machine นะครับโดยการใช้งานเนี่ยเราก็ต้องดูจุดประสงค์ว่าเราอยากจะตกแต่งแบบไหนนะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มรายละเอียดลงไปนะครับโอเคครับสำหรับวิดีโอวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ